สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกับสมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4คู่รถพระธรรมพระมหาโตท่านใช้อาคมที่เรียกว่านารายณ์แปลงรูปเปลี่ยนหน้าเป็นพระอื่นเพื่อหนีการแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะจากรัชกาลที่ 4สมเด็จพุทธาจารย์โตวัดระฆังท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้แตกฉานพระไตรปิฎกเทศนาด้วยคารมที่อาจหาญองอาจบทจะให้ญาติโยมสนุกสนานก็ได้ฮากันจนยิ้มกว้างและชอบทำเรื่องที่ประหลาดให้คนโจษขานกันเอาไปร่ำลือกันท่านได้รับความนับถือเลื่อมใสมาตลอดจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกับพระเครื่องพิมพ์สมเด็จของท่านส่วนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเป็นจอมปราชญ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ทรงผนวดอยู่ถึง27 ปีก่อนจะขึ้นครองราชย์ทรงรอบรู้พระไตรปิฎกอย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกันทั้งสององค์ต่างวัยต่างก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกันมีอัธยาศัยที่ตรงกันแต่ก็มักจะชอบลองเชิงกันอยู่เสมอบางครั้งก็เล่นกันแรงจนถึงขั้นไล่ลงจากธรรมาสน์ซ้ำยังไม่ให้อยู่ในพระราชอาณาจักรอีกด้วยแต่ไม่นานนักความสัมพันธ์นั้นก็กลับคืนมาอย่างเดิมมหาอมาตรีพระยาทิพย์โกษาสอนโลหนันท์คนรุ่นที่เคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระจอมเกล้าและเคยได้ฟังเทศน์สมเด็จโตกล่าวว่าเรื่องของสมเด็จโตนั้นมีมากมายจนเล่ากันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวมีคนเล่าไว้มากมายแต่ก็ยังไม่มีใครเรียบเรียงให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นแต่เล่าสู่กันฟังพอเป็นที่สนุกสนานเท่านั้นท่านจึงรวบรวมจากผู้รู้ไว้แล้วส่งให้เจ้านายใหญ่ๆตรวจดูแล้วจึงขออนุญาตต่อพระสมุหะพระนครเพื่อจัดพิมพ์ท่านอยากให้มีคนเล่าเรื่องของสมเด็จพุทธาจารย์โตสืบต่อกันไปจึงขอนำเรื่องที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ามาเล่าให้ฟังครับความสัมพันธ์ของทั้งสององค์นั้นเริ่มเมื่อเจ้าฟ้าใหญ่ซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวดเป็นสามเณรที่วัดมหาธาตุเมื่อปีพ.ศ. 2360โดยมีสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งตอนนั้นเป็นพระมหาโตเป็นพระพี่เลี้ยงและเป็นครูสอนอักขระขอมอีกทั้งเมื่อสมเด็จพระสังฆราชมีกิจพระมหาโตนี่แหละที่ทำหน้าที่อธิบายขยายความพระธรรมแทนเป็นเหตุให้ทรงคุ้นเคยกันและสนิทสนมกันมาตั้งแต่นั้นเมื่อทูลกระหม่อมเณรลาสิกขาบทก็ทรงทำการสักการะแด่มหาโตยิ่งขึ้นพระมหาโตเลยดังเป็นที่รู้จักกันไปทั่วในราชสำนักทั้งฝ่ายในฝ่ายนอกรวมทั้งขุนนางทั้งหลายเมื่อมีงานต่างๆก็นิมนต์พระมหาโตไปไม่เคยขาดในพ.ศ. 2368เจ้าฟ้าใหญ่ทรงผนวดเป็นพระภิกษุก่อนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่ 2พระราชบิดาของท่านจะสวรรคตเพียงวันเดียวขณะนั้นพระมหาโตอายุได้49บวชมาได้28พรรษาส่วนทูลกระหม่อมพระมีพระชนมายุ21ปีเสด็จไปประทับที่วัดสมรายภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชาธิวาสต่อมาเสด็จมาประทับที่วัดมหาธาตุพระมหาโตก็เป็นผู้บอกพระธรรมวินัยและพระปริยัติธรรมอีกเป็นเหตุให้ทรงคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นเมื่อครั้งที่ทูลกระหม่อมพระกลับไปเป็นเจ้าอาวาสวัดสมรายและเป็นพระราชาคณะทรงได้ตั้งนิกายใหม่คือธรรมยุตตนิกายขึ้นจึงได้นิมนต์พระมหาโตไปสนทนาด้วยในว่าจะชวนเข้าธรรมยุตตนิกายทรงตั้งปุจฉารับสั่งถามว่ามีบุรุษ2 คนเป็นเพื่อนกันเดินแบกปอเดินมาด้วยกันทั้ง2 คนได้เดินมาพบเข้ากับไหมคนหนึ่งจึงทิ้งปอที่แบกมาแล้วเปลี่ยนมาเอาไหมไปแบกแทนแต่อีกคนหนึ่งนั้นไม่เอายังคงแบกปอต่อไปท่านเห็นว่าคนที่แบกปอดีหรือแบกไหมดีแทนที่จะทูลตอบ
พระมหาโตกลับตั้งกระทู้ย้อนว่ายังมีกระต่าย2 ตัวขาวตัวหนึ่งดำตัวหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมหากินกันมาช้านานวันหนึ่งกระต่ายขาวเห็นฝั่งตรงข้ามนั้นมีหญ้าอ่อนมากจึงว่ายน้ำข้ามฟากไปหากินกระต่ายดำนั้นไม่ยอมไปยังทนหากินอยู่ที่เดิมกระต่ายขาวจะว่ายน้ำข้ามฟากไปหากินเป็นประจำและมีวันหนึ่งบังเกิดลมพัดแรงมีคลื่นลมปั่นป่วนในขณะที่กระต่ายขาวนั้นกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งเมื่อกระต่ายขาวเห็นดังนั้นก็พยายามว่ายน้ำจนสุดกำลังจะเข้าฝั่งก็ไม่ได้จะว่ายไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ไม่ได้จนในที่สุดก็เลยจมน้ำตายส่วนกระต่ายดำนั้นก็เที่ยวหากินอยู่ต่อไปฝ่าธุลีพระบาทลองทำนายว่ากระต่ายตัวไหนดีแล้วพระมหาโตก็เป็นกระต่ายดำซึ่งแบกปออยู่ในมหานิกายต่อไปครั้นเมื่อพศ 2394 พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 สวรรคตทูลกระหม่อมพระซึ่งเวลานั้นมีพระชนมายุ 48 บวชมาได้ 27 พรรษาเป็นพระราชาคณะและเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศได้รับอัญเชิญขึ้นครองราชย์พระมหาโตในเวลานั้นท่านอายุได้64 ปี 42 พรรษาเลยออกธุดงค์หนีหายไปหลายเดือนต่อมาทรงระลึกถึงพระมหาโตขึ้นได้จึงรับสั่งให้หาตัวพระมหาโตแต่ก็หากันไม่พบพระองค์ทรงกริ้วสังฆการีมากสังฆการีก็คือพนักงานผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ในงานหลวงจึงมีรับสั่งว่าท่านเหาะก็ไม่ได้ดำดินก็ไม่ได้แหกกำแพงจักรวาลหนีไปก็ยังไม่ได้จึงได้มีรับสั่งให้พระยานโพวัดพระเชตุพนออกติดตามแต่ก็ไม่พบอีกจึงมีรับสั่งว่าฉันจะตามเองแล้วจึงมีพระกระแสรับสั่งถึงเจ้าเมืองฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือตะวันออกตะวันตกทั่วพระราชอาณาจักรให้ตามตัวพระมหาโตมาให้ได้ทั้งยังให้เจ้าคณะเหนือใต้ออกตกออกค้นหาพระมหาโตให้วุ่นวายกันทั้งพุทธจักรและอาณาจักรพระสงฆ์องค์ใดที่แปลกหน้าก็ถูกจับไปศาลากลางหมดกล่าวกันว่าพระมหาโตท่านใช้อาคมที่เรียกว่านารายณ์แปลงรูปเปลี่ยนหน้าเป็นพระองค์อื่นทำให้ทางการหาท่านไม่พบจนเวลาผ่านไปได้สักระยะพระมหาโตท่านเห็นว่าท่านได้ทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าเดือดร้อนกันไปทั่วถูกจับไปที่ศาลากลางของเมืองนั้นๆจนอดข้าวเช้าข้าวเพลนพระมหาโตท่านรู้ดังนั้นจึงได้แสดงตนให้กำนันที่บ้านไผ่นำไปที่ศาลากลางแล้วส่งใบบอกมายังกระทรวงธรรมการว่าพบท่านแล้วพระยานโพไปดูด้วยตัวเองแล้วนิมนต์ท่านมหาโตเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 4เมื่อพระมหาโตได้เข้าเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านจึงมีพระราชดำรัสว่าเป็นสมัยของฉันปกครองแผ่นดินท่านต้องช่วยฉันพยุงบวรพระพุทธศาสนาด้วยกันหลังจากนั้นก็ทรงถวายสัญญาบัตรตาลปัดแฉกหักทองขวางด้ามงาเป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามเมื่อขัวโตท่านออกจากพระราชวังท่านก็แบกพัดยศไปบางลำพูบางขุนพรหมบอกสัพปบุรุษที่เคยนับถือแล้วกลับมาลาสงฆ์ที่วัดมหาธาตุจากนั้นก็ลงเรือกราบสีที่ได้รับพระราชทานมาตั้งแต่รัชกาลที่ 2ซึ่งเป็นองค์อุปถากท่านข้ามฟากไปยังวัดระฆังกับเด็กที่ชื่อช้างผู้ที่เป็นหลานของท่านขัวโตท่านถือบาตรผ้าไตรและบริขารไปบอกพระวัดระฆังว่าเจ้าชีวิตทรงตั้งฉันเป็นพระธรรมกิติมาเฝ้าวัดระฆังวันนี้จ้าเปิดประตูโบสถ์รับฉันเถอะจ้าฉันจะต้องเข้าจำวัดเฝ้าโบสถ์จะเฝ้าวัดตามพระราชโองการรับสั่งจ้าท่านแบกตาลปัดพัดแฉกสะพายถุงย่ามสัญญาบัตรแบบเก้ๆกังๆพรุงพรังไปหมดพระลูกวัดจะช่วยท่านก็ไม่ยอมทุกคนที่อยู่แถวนั้นเห็นเข้าก็เลยเห็นสนุก
ตามมาดูกันจนแน่นแห่กันเป็นขบวนเข้าไปในโบสถ์พอเข้าไปในโบสถ์แล้วก็ได้ช่วยกันต้มน้ำตักน้ำถวายบางก็ช่วยตำหมากพฤติกรรมของท่านเป็นเรื่องที่โจษขานกันเกลียวกราวผู้คนที่แห่มาเยี่ยมดูท่านก็ทำให้ดูเป็นสนุกขบขันกลายเป็นมหรสพโรงใหญ่เลยทีเดียวส่วนพวกที่ชอบหวยก็เอาไปตีความเอาไปแทงหวยกันพอถูกขึ้นมาท่านก็เลยขลังจนมีคนแห่มากันแน่นวัดเพื่ออยากจะมีโชคกันบ้างเมื่อมีคนพูดกันว่าท่านขลังเรื่องให้หวยพอครัวโตได้รับนิมนต์เทศพอตอนจบท่านก็เลยว่าเอวังพังกุ้ยบางวันก็บอกว่าเอวังกังสือบ้างก็บอกว่าเอวังบ้วนกิมซึ่งล้วนแต่เป็นตัวหวยทั้งนั้นครั้งหนึ่งในปีชวดพ.ศ. 2407สมเด็จพระจอมเกล้านิมนต์ท่านไปเทศในพระบรมมหาราชวังทรงปราศัยสัพยอกท่านว่าได้ยินเขาว่าเจ้าคุณบอกหวยเขาถูกจริงหรือครัวโตทูลว่าอาตมาจะขอแถลงแจ้งคำให้การแก้พระราชกระทู้โดยสัตว์ว่าตั้งแต่อาตมาภาพได้อุปสมบทมาไม่เคยออกวาจาว่าหวยจะออกดอกกวางเม้งตรงๆเหมือนดังบอกดอกกวางเม้งแด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าอย่างวันนี้ไม่เคยบอกใครเลยรัชกาลที่ 4ทรงได้ฟังดังนั้นก็ทรงพระสวนออกมาแต่วันนั้นหวยก็ออกดอกกวางเม้งจริงๆในการไปเทศครั้งนั้นเมื่อกล่าวถึงปีชวดครัวโตท่านก็ย้ำว่าฉอศกฉอศกสมเด็จพระจอมเกล้าท่านได้ฟังครัวโตท่านย้ำจนผิดสังเกตก็เลยเงยพระพักตร์ขึ้นฟังแล้วพระนมพระหัตถ์รับว่าถูกแล้วชอบแล้วเจ้าคุณในสมัยนั้นปีที่เลขศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข6จะอ่านว่าช่อศกซึ่งไม่ถูกต้องจากนั้นจึงรับสั่งให้กรมราชเรขาออกประกาศเป็นใบปลิวให้รู้กันทั่วราชอาณาจักรว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปคำว่าช่อศกให้ใช้เสียให้ถูกต้องว่าฉอศกใครยังใช้ว่าช่อศกอยู่จะมีความผิดที่ฝ่าฝืนในการเทศครั้งนั้นครัวโตท่านได้เทศเรื่องพราหมณ์ผู้หนึ่งที่คิดจะถามปัญหากับพระพุทธเจ้าขณะที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารพอไปถึงวิหารก็เรียกให้รู้ตัวก่อนว่าโพโคตมะนี่แหละพระโคดมคำถามของพราหมณ์และคำเฉลยของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีอยู่ประการใดสมเด็จพระมหาบพิตรเจ้าได้ทรงตรวจตราตริตรองแล้วก็ทรงทราบแล้วทุกประการดังนั้นดังรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ขอถวายพระพรการเทศของครัวโตครั้งนี้คือการเทศแบบรวบรัดคือสมเด็จพระจอมเกล้าท่านทรงรู้ดีอยู่แล้วไม่ต้องเทศอีกเพราะทรงเคยเป็นพระและชำนาญในพระไตรปิฎกมาแล้วแบบนี้แทนที่จะทรงกริ้วสมเด็จพระจอมเกล้ากลับทรงพระสวนและตบพระหัตถ์ชมว่าเทศเก่งในปีชวดนั่นเองพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4ก็ทรงพระมหากรุณาเลื่อนสมณศักดิ์จากพระธรรมกิติโตขึ้นเป็นพระเทพกวีพระราชาคณะผู้ใหญ่และต่อมาอีก1 ปีคือปีฉลูพ.ศ. 2408ก็ทรงสถาปนาพระเทพกวีขึ้นเป็นสมเด็จพุทธาจารย์ขณะที่ท่านมีพระชนมายุ78มีพรรษา56เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังมาได้15 ปีในคราวที่มีพระราชพิธีโศกันเป็นพิธีที่โกนจุกโดยมีไว้เฉพาะเชื้อพระวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปของเจ้านายองค์หนึ่งสังฆการีวางฎีกาว่าย่ำรุ่งให้มาถึงเพื่อถวายพระพรชัยมงคลคาถาตามพระฤกษ์โศกันครั้นเวลาได้ย่ำรุ่งตรงสมเด็จพระพุทธาจารย์โตก็มาถึงตามกำหนดแต่พระทวารมหาปราสาทยังไม่เปิดท่านก็นั่งลงตรงบันไดแล้วก็สวดชัยมงคลคาถาชยันโตลั่นอยู่คนเดียวเมื่อท่านสวดครบ3 จบแล้ว
ท่านก็เดินไปฉันข้าวต้มที่ทิมสงฆ์คือที่พักสงฆ์ชั่วคราวในพระบรมมหาราชวังจากนั้นท่านก็ไปจำวัดที่โรงช้างต้นครั้นเมื่อเวลา3 โมงเช้าเสด็จจวนใกล้จะถึงพระฤกษ์แล้วสังฆการีได้ประจุพระราชาคณะนั่งประจำที่หมดแล้วขาดแต่สมเด็จโตเพียงองค์เดียวสมเด็จพระจอมเกล้ารู้ดังนั้นก็ทรงกริ้วที่สมเด็จโตไม่มาตามนัดได้มีรับสั่งให้ออกตามหากันเป็นที่โกลาหลเผอิญมีคนเห็นสมเด็จโตท่านเดินหายเข้าไปทางโรงช้างต้นจึงไปตามตัวมาได้สมเด็จพระจอมเกล้าทรงทอดพระเนตรเห็นก็ทรงรับสั่งว่าทอดไม่ระวังรั้วงานราชการเป็นขุนนางไม่ได้แชกคืนเร็วชยันโตพระสงฆ์ก็สวดชยันโตครัวโตก็เดินสวดชยันโตไปจนถึงอาสนะสงฆ์แล้วนั่งลงเข้าแถวสวดพอถึงสวดยะถาท่านก็สวดแต่ไม่ได้ตั้งตลปัดขึ้นสมเด็จพระจอมเกล้าท่านทรงปฏิบัติพระราชพิธีอยู่ก็ไม่ทันได้ทอดพระเนตรเห็นพอสวดเสร็จสมเด็จโตก็เดินออกจากมหาปราสาทไปลงเรือข้ามฟากพอถึงสวดอดิเรกพระราชาคณะรองลงมาจากสมเด็จโตก็ไม่มีใครกล้าสวดสมเด็จพระจอมเกล้าทรงหันพระพักตร์มาเห็นอาสนะสมเด็จโตมีแต่พัดวางอยู่จึงรับสั่งถามว่าสมเด็จหายไปไหนมีผู้ทูลว่ากลับไปแล้วรัชกาลที่4ท่านก็ทรงรับสั่งว่าชะรอยจะน้อยใจจึงไม่เอาพัดไปพระองค์จึงมีรับสั่งให้รีบเอาพัดตามไปให้และนำตัวกลับมาถวายอดิเรกก่อนสังฆการีออกเรือตามไปทันทีและตามไปทันที่กลางแม่น้ำจึงร้องนิมนต์ให้ท่านกลับมาเอาพัดสมเด็จโตท่านก็บอกว่าพ่อจะมาตั้งสมเด็จกลางแม่น้ำได้หรือสังฆการีบอกว่ารับสั่งให้เข้าเฝ้าเมื่อสมเด็จโตท่านกลับเข้ามาในมหาปราสาทสมเด็จพระจอมเกล้าก็รีบรับสั่งให้ถวายอดิเรกเร็วขอถวายพระพรถวายไม่ได้ครัวโตทูลทำไมถวายไม่ได้รับสั่งถามขอถวายพระพรเหตุพระราชบัญญัติตราไว้ว่าให้พระราชาคณะถวายอดิเรกบัดนี้อาตมาภาพกลายเป็นพระอันดับแล้วจึงไม่ควรถวายอดิเรกอ๋อจริงสมเด็จพระจอมเกล้าทรงยอมรับเอาสิตั้งกันใหม่กรมวังออกหมายตั้งสมเด็จบอกวิเศษเลี้ยงพระอีกสังฆการีวางฎีกาเอาพระชุดนี้ก็ได้จึงต้องมีพิธีตั้งสมเด็จกันอีกครั้งตั้งแต่เป็นพระธรรมกิติจนเป็นสมเด็จพุทธาจารย์ท่านก็มักจะทำเรื่องแผลงๆต่อหน้าพระที่นั่งเสมอแต่ก็ทรงให้อภัยทุกครั้งทั้งยังทรงพระราชทานรางวัลเป็นเงินอีกแต่เงินที่สมเด็จโตท่านได้รับพระราชทานมานั้นมักจะไม่ได้กลับถึงวัดเพราะคนนั้นล้วงบ้างคนนี้ล้วงบ้างจนหมดย่ามท่านก็ได้แต่พึมพำว่าวันนี้รวยใหญ่ครั้งหนึ่งสมเด็จโตท่านเข้าไปฉันในพระบรมมหาราชวังสมเด็จพระจอมเกล้าทรงประเคนไตรแพรอย่างดีแต่สมเด็จโตท่านเอาไตรแพรนั้นไปเช็ดปากเช็ดมือเสียเมื่อพระจอมเกล้าทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงรับสั่งท้วงว่าไตรเขาดีๆเอาไปเช็ดมือเปรอะหมดสมเด็จโตก็ทูลว่าอะไรก็ถวายได้ผ้าเช็ดมือถวายไม่ได้อาตมาก็เอาผ้าไตรของอาตมาเช็ดอาตมาเองเป็นอันได้บริโภคของทายกแล้วไม่ได้เป็นศรัทธาเทยวินิบาตสมเด็จโตท่านมักจะทำแปลกๆขำๆอยู่เสมอแล้วก็ไม่ซ้ำมุกเก่าด้วยตอนที่ท่านดังก็มีผู้คนไปหาไม่ขาดสายจนไม่มีเวลาว่างท่านจึงเอาปัสสาวะสาดที่กุฏิของท่านบ้างเอามาทาตัวเองจนเหลืองบ้างและมักจะหลบไปพักผ่อนอารมณ์อยู่ในป่าช้าวัดสะเกษเพื่อไม่ให้คนไปรบกวนเมื่อครั้งที่ท่านเป็นพระเทพกวีเป็นต้นมาสมเด็จโตมีคู่เทพที่ถูกคอกันมากองค์หนึ่งคือพระพิมลธรรมถึกวัดโพซึ่งเป็นคู่เทพที่เผ็ดร้อนถึงอกถึงใจคนฟัง
จนความทราบถึงพระกันสมเด็จพระจอมเกล้าก็ทรงนิมนต์เจ้าคุณทั้งสองเข้าไปเทศในพระบรมมหาราชวังทรงพระราชทานเงินกันเทศให้สลึงเฟื้องพระเทพกวีไหวทันหันไปบอกพระพิมลธรรมทันทีว่าเจ้าถึกจ๋าเจ้าถึกรู้หรือยังจะรู้อะไรหนาพระพิมลธรรมย้อนถามอ้าวท่านเจ้าถึกยังไม่รู้ตัวโง่จริงๆฮะจะให้รู้อะไรอีกนอกคอกเปล่าๆจะนอกคอกทำไมเรามาเทศกันวันนี้ในวังไม่ใช่หรือในวังนะสิพระพิมลธรรมรับก็ในวังในคอกในกำแพงโดยซ้ำรู้ไหมล่ะจงรู้เถิดเจ้าถึกนั้นหัวล้านมีสีฝ่ายพระเทพกวีนั้นหัวเหลืองสมเด็จบรมบพิตรจึงทรงติดให้สลึงเฟื้องรู้ไหมพอสิ้นประโยคนี้ก็เรียกเสียงฮาครืนก้องพระที่นั่งสมเด็จพระจอมเกล้าเลยให้รางวัลอีกองค์ละ10 บาทเลยได้ฮาอีกรอบเมื่อพระเทพกวีบอกว่าพ่อถึกหัวล้านพ่อโตหัวเหลืองเป็นหัวละเฟื้อง2 ภัยพฤติกรรมของสมเด็จโตที่ดูแปลกๆก็แฝงไปด้วยปรัชญาทางธรรมที่สมเด็จพระจอมเกล้าทรงเข้าพระทัยอ่านได้ทันกันอย่างครั้งหนึ่งในพระราชพิธีบวรศพพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่4เสด็จมาถึงพระทวารพระที่นั่งพระที่สวดอภิธรรม8 รูปเมื่อได้เห็นพระพักตร์รัชกาลที่4จึงเกิดตกใจด้วยเกรงพระบรมเดชานุภาพพระรูปหนึ่งถึงกับลุกขึ้นวิ่งหนีไปแอบอยู่ในม่านที่กั้นพระโศกจึงทำให้ทรงกริ้วและรับสั่งว่าดูสิดูถูกข้าเห็นข้าเป็นเสือเป็นยักษ์เอาไว้ไม่ได้ต้องสึกให้หมดเมื่อรับสั่งแล้วก็มีพระราชหัตถเลขาสั่งให้พระธรรมเสนาเนียมนำไปถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่วัดระฆังครั้นสมเด็จโตรับพระราชหัตถเลขามาอ่านดูแล้วท่านก็จุดธูป3 ดอกจี้ไปที่กระดาษลายพระหัตถ์นั้นเป็น3 รูแล้วส่งให้พระธรรมเสนานำไปถวายคืนสมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่4ทรงทอดพระเนตรเห็นรูกระดาษที่ไหม้ลามไปถึงตัวอักษรก็ทรงทราบธรรมปริศนาและรับสั่งว่าท่านให้เราดับราคะโทสะโมหะอันเป็นไฟ3 กองงดทีเอาเถอะถวายท่านพระธรรมเสนาจึงนำพระสงฆ์ทั้ง8 รูปกลับมานั่งประจำที่แล้วทรงแนะนำสั่งสอนระเบียบจรรยาหน้าพระที่นั่งให้พระรู้ระเบียบรับเสด็จตั้งแต่นั้นมาการเทศของสมเด็จโตที่ทำให้สมเด็จพระจอมเกล้าทรงกริ้วขนาดหนักก็เมื่อครั้งที่ยังเป็นพระเทพกวีท่านอ่านเทศเรื่องการตั้งกรุงกบิลพัสและการตั้งสากยวงศ์ในปฐมสมโพธิปริเฉดที่1กล่าวถึงสมัยกษัตริย์ในราชวงศ์รัชกาลที่3ของสากยวงศ์พระราชโอรสพระราชธิดาพี่น้อง9 องค์มีเจ้าชาย4เจ้าหญิง5ได้ออกจากเมืองพระราชบิดามาตั้งราชธานีใหม่ขนานนามว่ากรุงกบิลพัสตามบัญญัติของกบิลฤาษีต่อไปก็แต่งงานอภิเษกกันเองระหว่างพี่ๆน้องๆเห็นตามลัทธิคติพราหมณ์ก็นิยมว่าแต่งงานกันเองไม่เสียวงถือมั่นว่าเป็นอสัมพินนวงศ์ไม่แตกพี่แตกน้องแน่นแฟ้นกันดีบริสุทธิ์ไม่เจือไพร่คราวนี้เลียนแบบอย่างกันมาถึงประเทศใกล้เคียงมัชชิมประเทศก็พลอยเอาอย่างกันสืบกันมาจนถึงสยามประเทศก็เอาพี่เอาน้องขึ้นราชาภิเษกและสมรสกันเป็นธรรมเนียมมาพอถึงตอนนี้สมเด็จพระจอมเกล้าก็ทรงตะบะแตกไล่ลงจากธรรมาสน์ทันทีและไม่ใช่แค่นั้นยังไล่ให้ออกไปให้พ้นจากราชอาณาจักรอีกด้วยพระเทพกวีก็ออกจากวังเข้าไปนอนในโบสถ์วัดระฆังไม่ยอมออกมาเหยียบดินอีกเลยด้วยเกรงที่จะผิดพระบรมราชโองการครั้นเมื่อถึงคราวถวายพระกฐินสมเด็จพระจอมเกล้าเสด็จเข้าไปในพระอุโบสถทรงทอดพระเนตรเห็นครัวโตอยู่ที่นั่นด้วย
จึงรับสั่งถามว่าอ้าวไล่แล้วไม่ให้อยู่ในราชอาณาจักรสยามทำไมขืนอยู่อีกล่ะถวายพระพรอาตมาไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรอาตมาอาศัยอยู่ในพุทธจักรตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการอาตมาก็ไม่ได้ลงดินของมหาบพิตรเลยสมเด็จโตตอบแล้วกินข้าวที่ไหนไปฐานที่ไหนรัชกาลที่ 4ทรงตรัสถามขอถวายพระพรบิณฑบาตในโบสถ์นี้ฉันไปฐานในกระโถนเทวดาคนนำไปลอยน้ำรับสั่งว่าโบสถ์นี้ไม่ใช่ราชอาณาจักรสยามหรือถวายพระพรโบสถ์เป็นวิสุงคามอยู่ในพุทธจักรเป็นส่วนหนึ่งจากพระราชอาณาจักรกษัตริย์ไม่มีอำนาจขับไล่ได้ถวายพระพรลงท้ายที่สุดสมเด็จพระจอมเกล้าก็ทรงขอโทษสมเด็จโตแล้วถวายพระกฐินเมื่อเสร็จการกฐินแล้วก็รับสั่งให้อยู่ในพระราชอาณาจักรสยามได้ครั้นเมื่อถึงวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2411 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ทรงเสด็จสวรรคตณพระชนมายุได้64 พรรษาขณะนั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตพระชนมายุได้81 พรรษาซึ่งเป็นสมเด็จมาได้3 ปีเศษเมื่อทราบข่าวว่าสมเด็จพระจอมเกล้าสวรรคตสมเด็จโตก็เดินร้องไห้โฮไปรอบๆวัดระฆังปากก็พร่ำบอกว่าสิ้นสนุกแล้วครั้งนี้สิ้นสนุกแล้วครั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โตจึงทำพระพิมพ์5 ชั้น7 ชั้น9 ชั้นขึ้นอีกตั้งใจจะถวายสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ 5ที่สมเด็จโตท่านเคยพิมพ์ไว้ในครั้งก่อนนั้นท่านแอบเอาไปบรรจุไว้ในพระเกศชัยโยที่วัดเกศชัยโยจังหวัดอ่างทองหมดแล้วซึ่งกำหนดจะพิมพ์ออกมาให้ได้ 84,000 องค์เท่ากับพระธรรมขันธ์ต่อมาพระยานิกรบดินทร์โตได้ถวายทองคำเปลวมาท่านก็ปิดพระที่จะถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้แค่ 40,000 องค์ทองก็หมดแต่พิมพ์งวดนี้จะได้ถวายหรือไม่นั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีกล่าวไว้ครั้นในปีพ.ศ. 2415เป็นปีที่ 5ในรัชกาลที่ 5สมเด็จโตไปดูงานก่อสร้างพระโตที่วัดบางขุนพรหมในหรือวัดอินทรวิหารในปัจจุบันท่านได้ล้มป่วยลงด้วยโรคชราหลังจากวันนั้น15 วันสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านก็มรณภาพที่วัดบางขุนพรหมในบนศาลาใหญ่สิริรวมพระชนมายุได้84 พรรษาบริบูรณ์เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังมาได้21 ปีเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์มาได้7 ปีครองเพศสมณะได้64 พรรษาหลังจากได้รับพระราชทานน้ำส่งพระศพแล้วก็ได้บรรจุลงโกฐไม้12ยกลงเรือมาวัดระฆังโดยฝีพายหลวงและมีเรือของราษฎรพายตามมากันเต็มแม่น้ำส่วนที่วัดระฆังก็มีคนรอรับอยู่อย่างล้นหลามพระครูปลัดสัมมาพิพัฒน์ช้างได้ตักพระพิมพ์แจกเป็นของชำร่วยแก่บรรดาผู้ที่มาส่งศพและเคารพศพคนละองค์จนหมดพระไป14 กระถางมังกรหรือราวๆ 30,000 องค์ปัจจุบันที่ยังเหลืออยู่ก็องค์ละเป็นล้านทั้งนั้นในยุคกรุงรัตนโกสินทร์นี้ก็ต้องยอมรับว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีผู้คนเคารพนับถือและมีเรื่องให้เล่าขานถึงท่านมากที่สุดแต่ละเรื่องก็ล้วนแต่น่าขบขันน่าขบคิดและจะกล่าวถึงท่านไปอีกนานแสนนานเช่นเดียวกับพระพิมพ์ของท่านก็ครองความนิยมเป็นอันดับหนึ่งมากกว่า120 ปีแล้วและยังมองไม่เห็นทางที่จะลดอันดับลงแต่อย่างใด